สวัสดีครับวันนี้จะให้ดูเครื่องบินลำหนึ่งก่อนคุณผู้ชมอันนี้เอามาให้ดูก่อนนะลำนี้เป็นเครื่องบิน 3D นะคุณผู้ชมแต่ว่าใช้โฟม 3A ทำทั้งหมดเลยนะครับลำเนี้ยปีกยาว1เมตร20เซนติเมตรนะครับฝั่งละ60เซนครับผมมอเตอร์ที่ผมจะใช้นะเป็นมอเตอร์2814นะครับ1400 kV วางแท่นมอเตอร์แล้วก็นี่ทำที่วางล้อเรียบร้อยแล้วนะครับผมยึดแน่นเลยคุณผู้ชมดามปีกข้างล่างแล้วนะครับลำใหญ่มากลำนี้นะครับลำตัวนะครับลำตัวยาว1เมตร30เซนติเมตรนะครับลำตัวยาว1เมตร30คุณผู้ชมอันนี้ก็จะเป็นแอร์ฟอยล์ของเขานะคุณผู้ชมเดี๋ยวได้ดูกันเร็วๆนี้นะครับหลังเครื่องบินสปอร์ตเตอร์นะคุณผู้ชมทำมาแบบแข็งแรงเลยนะครับลำนี้ผมจะบินเป็นเครื่องบิน 3D นะคุณผู้ชมคุณดูนี่ครับรัดเดอร์ใหญ่มากดูมือผมรัดเดอร์ใหญ่มากเลยคุณผู้ชมแล้วก็อิเลเวเตอร์ครับนี่อิเลเวเตอร์ทำแบบนี้คุณผู้ชมดูนะนี่ดูนะอันนี้คือจะเป็นแป้นไม้ด้านในนะครับเราทำเป็นแป้นไม้อีกอันนึงอยู่ข้างในเลยคุณผู้ชมนี่แบบนี้นะครับให้มันพ่วงกัน2ข้างเลยนะครับขึ้นมาก็ชนพอดีเลยอันนี้น่าจะเล่น 3D ได้อยู่นะครับแต่อาจจะเล่นได้ไม่ดีเท่าเครื่องบิน 3D นะแต่ว่าอยากได้อารมณ์แบบแพทเทิร์นคุณผู้ชมส่วนตัวลำนะครับจะบอกว่าตรงเนี้ยมีความหนาอยู่ที่2นิ้วนะครับนี่เป็นโฟม2นิ้วนะครับส่วนแท่นมอเตอร์ด้านหน้าตรงนี้ก็อัดกาวเรียบร้อยแล้วนะครับส่วนสปีดกับแบตเตอรี่นะครับสปีดเนี่ยผมจะฝังไว้ด้านในเลยคุณผู้ชมผมอาจจะต้องสร้างบล็อกขึ้นมาบล็อกหนึ่งนะครับเพื่อไว้วางสปีดแล้วก็บล็อกอีกบล็อกหนึ่งเอาไว้วางแบตเตอรี่นะครับก็คงจะแบบเปิดปิดได้ประมาณนั้นคุณผู้ชมแต่ว่าเราจะเก็บงานให้เรียบเลยนะครับส่วนเซอร์โวที่ผมจะใช้นะครับก็จะใช้เป็นเซอร์โวตัวเล็กคุณผู้ชมทั้ง4จุดเลยนะครับก็น่าจะเป็นแอรอนฝั่งละตัวนะครับแล้วก็อิเลเวเตอร์แล้วก็ลัดเดอร์รวมทั้งหมด4ตัวพอดีนะครับโอเคนะคุณผู้ชมวันนี้เอามาให้ดูก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวจะรีบทำเลยนะครับแล้วเดี๋ยวจะบินให้ดูด้วยลำนี้นะครับสำหรับ F3A 3D ลำนี้นะครับเป็นเครื่องบินทรงแพทเทิร์นอีกตัวหนึ่งที่ผมเพิ่งทำใหม่เลยนะครับส่วนเครื่องบินแพทเทิร์นนะผมจะบอกว่าถ้าจะทำแบบนี้ทั้งลำเนี่ยรอผมทำลำนี้เสร็จก่อนนะแล้วเดี๋ยวผมจะจัดเครื่องบินแพทเทิร์นสวยๆให้คุณเลยอีก1ลำนะครับอย่าลืมนะครับพรุ่งนี้ผมจะไปเฟิร์สไฟท์เครื่องบินสปอร์ตเตอร์อย่าลืมดูด้วยนะครับขอบคุณครับไว้เจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ